กระตกสักนิดให้หลุดจากสลักตัวนี้จะล็อกกับตัวนี้นี่คือขั้วหลอดไปถอยหลังจะอยู่ตำแหน่งนี้ส่วนชุดไฟท้ายช่วงนี้ถูกชนแตกและนี่สีทิศคือของเรียนแบบไม่เหมือนของแท้นี่คือของเรียนแบบจะเห็นว่าสีแดงจะเจือจางในส่วนนี้ที่โดนความร้อน